เพื่อนกับต้องสวัสดีครับพี่น้องโอ้พอดีผมมาวัดหลวงปู่สวงครับนี่ครับโอ้โหมาเจอทีเด็ดดูครับพี่น้องข้างหลังครับเป็นประติมากรรมครับไม้ครับไม้ทั้งนั้นครับโอ้โหนี่ไม้แท้ครับไม่ใช่ไม้ปลอมครับนี่ครับโอ้โหนี่สวยงามทั้งนั้นเดี๋ยวผมจะถ่ายให้พี่น้องได้ดูกันครับโอ้สุดยอดมากครับไม้แท้ไม้สวยแล้วก็ประติมากรรมการก่อสร้างนี่สุดยอดครับสวยมากครับนอกจากมาได้ทำบุญที่นี่ได้บุญแล้วครับได้มาดูการก่อสร้างที่ใช้ไม้ทั้งต้นครับแบบดูแล้วแบบโอ้โหผมชอบมากครับสวยงามมากครับเดี๋ยวติดตามชมกันครับเดี๋ยวถ่ายดูครับนี่ครับพี่น้องครับโอ้โหดูครับโอ้โหนี่ครับไม้ต้นใหญ่ๆทั้งนั้นครับโอ้โหนี่สวยงามอลังการครับแหมนี่ครับโอ้โหไม้ทั้งนั้นครับน่าจะเป็นทั้งไม้สักหลากหลายไม้ครับนี่ครับโอ้โหพี่น้องมีประมาณ3 หลังครับมีหลังที่กำลังสร้างก็มีครับอยู่ด้านหลังผมเดี๋ยวจะถ่ายให้พี่น้องได้ติดตามชมกันครับนี่ครับทีเด็ดมากครับเดี๋ยวเดินไปดูข้างในครับนี่ครับพี่น้องหูไม้แท้นะครับไม่ใช่ปูนนะครับเป็นไม้แท้ๆนะครับนี่ดูครับโอ้โหโดยเจ้าหน้าที่เขาให้ขึ้นไปได้หรือเปล่าครับไม่น่าจะได้ครับพี่น้องครับเดี๋ยวเราไปดูหลังต่อไปกันครับนี่ครับอยู่ด้านหน้าครับโอ้โหนี่ครับอันนี้กำลังก่อสร้างครับใหญ่โตนี่ครับไม้แท้ๆครับโอ้โหครับพี่น้องสวยงามมากครับนี่นอกจากนี้ก็ซุ้มประตูครับซุ้มประตูก็ทำด้วยไม้เหมือนกันครับน่าจะเป็นไม้ตายพรายครับยืนต้นตายครับนี่ครับถ้าในเรื่องเครื่องรางของขลังครับไม้ตายพรายที่เรียกว่าจะมีสรรพคุณความขลังอยู่ในตัวครับนี่ครับเพราะว่าไม้พวกนี้จะไม่ใช่การที่เราไปตัดไม้เป็นมาครับแต่จะเป็นไม้ตายพรายคือไม้ยืนต้นตายครับนี่ครับโอ้โหพี่น้องดูครับต้นนี้น่าจะประมาณ3 คนโอบครับนี่ครับเสาโอ้โหสุดยอดครับนี่ครับหายากครับไม้นี่ทุกวันนี้น่าจะแค่เสาต้นเดียวก็น่าจะหลายแสนแล้ว อันนี้เราจะให้พี่น้องมาดูซุ้มประตูครับนี่ครับพี่น้องนี่ครับไม้ทั้งนั้นครับโอ้โหนี่ครับคือแบบสวยงามมากครับนี่ครับประติมากรรมประเทศไทยการก่อสร้างมืดตรงนั้นน่ะมืดเลยมืดกล้าไปไหมออกมามีด้วยอ่ะโอเคครับนี่ครับพี่น้องใครผ่านไปผ่านมาภูสิงห์ครับก็แวะมาเที่ยววัดหลวงปู่สวงเทวดาเดินดินได้ครับมาทำบุญแล้วก็มาสักการะสังขารหลวงปู่ครับนี่ครับมาดูครับโอ้ดูครับโอบกี่คนโอบครับโอ้โหน่าจะ3 คนโอบครับนี่ครับโอ้ของแท้ครับไม้แท้นะครับเนี่ยแต่ผมไม่แน่ใจว่ามันเป็นต้นอะไรครับเนี่ยเห็นนั้นน่าจะเป็นต้นตะเคียนนะเสาในเสาในจะเป็นต้นตะเคียนครับผมก็เมื่อกี้ก็ให้พี่น้องได้ชมประติมากรรมการก่อสร้างครับที่วัดหลวงปู่สวงครับเทวดาเดินดินครับก็เป็นการก่อสร้างเอาไม้ตายพรายครับไม้เก่าครับเอาเป็นไม้ตายพรายไม้ยืนต้นตายครับเอามาก่อสร้างสวยงามมากครับพี่น้องสุดยอดเลยครับก็คลิปนี้ก็ถ้าพี่น้องได้รับชมครับก็ฝากติดตามช่อง AST Channel อุชิตับด้วยครับกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งให้กับช่องด้วยครับวันนี้ก็อุชิตับขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ